ผู้ชายวัยทองกว่า 75% ไม่รู้ตัวเพราะอาการไม่ชัดเจนเหมือนผู้หญิงจากที่เคยมีประจำเดือนอะแล้วอยู่ๆไม่มีมันชัดเจนอะแต่ของผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนค่อยๆดรอป 1-2% ทุกๆปีถ้าอยู่ดีนกเขาของคุณไม่เคารพธงชาติตอนเช้าพุงเริ่มพุ้ยละอ้วนง่ายขึ้นผมเส้นเล็กลงหรือหัวเถิกล้านหรือว่าเป็นไข่ดาวอันนี้เป็นสายที่ชัดเจนมากๆพร้อมฮอร์โมนเพศชายมันลดน้อยลงเริ่มไม่ฟังเมียแต่ก่อนฟังฮะแต่ก่อนทนได้หลังๆทนไม่ได้มีคนเสิร์ชเยอะมากเกี่ยวกับรับมือพ่อวัยทองถ้าเรามีอาการวัยทองของผู้ชายควรจะเริ่มดูแลตัวเองยังไงอย่างแรกเลยคือการที่นอนเพียง5ชั่วโมงต่อคืนติดต่อกันเป็น1สัปดาห์ร่างกายแก่ขึ้น 10-15 ปีเลยทีเดียวสมมุติอายุ24ปีแต่ฮอร์โมนเพศชายเท่ากับคนอายุ35ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปุ๊บ30นาทีฮอร์โมนเพศชายดรอปแล้วนะสำหรับคนที่ออกกำลังกายรู้ไหมว่าการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้กล้ามเนื้อฟื้นฟูช้าลง24ชั่วโมงนะโอ้โหโหดมากแล้วการสร้างฮอร์โมนเพศชายอาหารอะไรบ้างที่มีประโยชน์ 1. อาหารที่มีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง 06This episode has English subtitle. Please click on English subtitle button if you're watching on YouTube. อยู่กับผมหมอเจมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันและหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้และคิดว่าคอนเทนต์แนวนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานที่ตั้งใจทำขึ้นมาด้วยนะครับขอบคุณครับถ้าพูดถึงวัยทองเราก็จะคิดถึงผู้หญิงที่มีอารมณ์แปรปรวนแต่หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วผู้ชายเป็นวัยทองได้หรือเปล่าจริงๆก็ต้องตอบว่าผู้ชายก็เป็นวัยทองได้เหมือนกันนะครับพบว่าผู้ชายวัยทองกว่า 75% ไม่รู้ตัวเพราะมีอาการไม่ชัดเจนเหมือนผู้หญิงวัยทองกว่าครึ่งของผู้ชายที่เป็นวัยทองมีอาการที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตจนต้องไปพบแพทย์หมอก็ไปเจอว่าหลายคนเนี่ยเสิร์ชคันว่ารับมือพ่อวัยทองก็แปลว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เจ้าตัวเนาะที่โดนกระทบเกี่ยวกับอาการวัยทองแต่คนรอบตัวก็โดนกระทบเหมือนกันฉะนั้นถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองกำลังมีอาการวัยทองของคุณผู้ชายหรือว่าคนในครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นวัยทองแล้วโดนกระทบเรื่องนี้ก็ควรที่จะดูเอพิโซดนี้เพื่อจะให้ดูว่าเราควรจะรับมือปัญหานี้ยังไงสมมติว่าเรามีผู้ชายอยู่2คนอายุเท่ากันประมาณ55ปีคนนึงเนี่ยแข็งแรงอารมณ์ดีมีพลังแต่อีกคนนึงรู้สึกเพลียตลอดเวลาเหนื่อยอารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยและสุขภาพทางเพศลดน้อยลงทั้งที่ไปตรวจร่างกายก็ไม่พบอะไรไม่เป็นโรคไตไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นไขมันแต่มีอาการที่ไม่เหมือนกันอันนี้เนี่ยมันมีสัญญาณอะไรบอกได้บ้างครับจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าอายุสัก55ปีแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงอ่ะอันดับแรกที่เราจะสงสัยก่อนก็คือเรื่องของฮอร์โมนถ้าเป็นในเคสเนี้ยของคุณผู้ชายก็ต้องสงสัยก่อนว่าคุณผู้ชายเนี่ยมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนผู้ชายหรือเทสโทสเตอโรนหรือเปล่าซึ่งในทางการแพทย์เราก็เรียกว่า ADAM หรือ ADAM เนาะ ADAM เนี่ยแปลว่า Androgen Deficiency in Aging Men ก็หมายถึงว่าพอเราอายุเริ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยแอนโดรเจนหรือฮอร์โมนผู้ชายค่อยๆลดลงนั่นเองแต่ทำไมถามว่าทำไมอีกคนนึงเขาแบบยังโอเคอีกคนนึงไม่โอเคเนี่ยก็ต้องไปดูไลฟ์สไตล์ก่อนว่าอีกคนนึงเขาออกกำลังกายดีไหมเขากินอาหารยังไงเขาพักผ่อนยังไงเนาะซึ่งอาการของคนที่เป็น endometriosis เนี่ยค่ะหรือว่ามีฮอร์โมนผู้ชายลดลงเนี่ยง่ายๆเลยก็คือ1พุงเริ่มแบบพุ้ยละเนาะนะคะเนาะกล้ามเนื้อเริ่มลดลงนะคะเริ่มอ้วนง่ายขึ้นเนาะ energy เรี่ยวแรงต่างๆเริ่มลดน้อยลงนะคะสมรรถภาพทางเพศความต้องการทางเพศอาจเริ่มลดลงเนาะอาการตอนแรกก็แบบอารมณ์ดีแต่อยู่ๆก็แบบหงุดหงิดง่ายเนาะฉุนเฉียวอะไรต่างๆแบบนี้อันนี้เริ่มจะเป็นสัญญาณบอกว่าอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนผู้ชายละจริงๆอย่างแรกเลยอยากให้แบบผู้ชายหลายๆคนสังเกตเลยละกันถ้าอยู่ดีแบบนกเขาของคุณไม่เคารพธงชาติตอนเช้าเนี่ยมันเป็นทรายแล้วนะหลายคนบอกว่าอุ๊ยนกเขามันไม่ขันตอนเช้าเนี่ยปลงเถอะไปเข้าวัดธรรมะต้องมามันไม่ใช่นะครับแล้วที่จริงมันก็ไม่ถูกเลยทีเดียวที่จริง5นกเขาของคุณไม่แข็งหรือไม่ดังตอนเช้าเนี่ยมันก็บ่งบอกทรายว่าฮอร์โมนเพศชายของคุณตอนเช้ามันเริ่มดรอปหรือเปล่าเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่หมอเอมมี่บอกมาพอเรามีอายุมากขึ้นร่างกายเราเสื่อมฮอร์โมนเราก็จะลดลงโดยธรรมชาติแต่ว่าปัจจัยหลายๆปัจจัยเนาะก็จะทำให้ฮอร์โมนลดเร็วหรือลดช้าอันนี้ขึ้นกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับซึ่งถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยฮอร์โมนเพศชายปกติเรื่องของเข้าวัยทองของผู้ชายเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 40-50 ปีโดยเฉลี่ยเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ52เลยก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันลดลงทุกปีแต่อาการของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะการลดของฮอร์โมนของเพศชายเนี่ยมันลดแค่ 1% ต่อปีอาจจะลดเร็วกว่านั้นแล้วแต่คนแต่ตามงานวิจัยเนี่ยมันจะลดแค่ 1% เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนตอนแรกๆไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยแต่อยู่ดีพอเลข5มาหรือเลข
เริ่มมีอายุมากขึ้นอาการมันก็เลยชัดเจนมากยิ่งขึ้นละกันใช่อันเนี้ยเห็นด้วยเพราะว่าอะไรเพราะจริงๆเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยถ้าสมมติว่าอายุประมาณ 5-60 ปีเนาะแค่ 35% ของผู้ชายเองที่บอกว่าตัวเองเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ว่าส่วนที่เหลืออาจจะไม่ได้บอกว่าสนใจหรือว่าสังเกตขนาดนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ชายค่อนข้างสนใจในเรื่องของอารมณ์ทางเพศมากกว่าถ้ารู้สึกว่าเริ่มมีปัญหาอารมณ์ทางเพศถึงจะค่อยไปเจอแพทย์แต่อาการอื่นๆเช่นอาจจะลงพุงนะ energy ไม่ดีนะสนใจคิดว่าเป็นเรื่องอื่นมากกว่าเช่นอาจจะพักผ่อนไม่พอหรือเหนื่อยอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องฮอร์โมนหลายคนอาจจะแบบโดยเฉพาะผู้ชายเนาะบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกผู้ชายไม่มีวัยทองถ้าเป็นวัยทองก็จะคล้ายๆผู้หญิงคือเป็นอายุแบบ60-70แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราอายุ30ปีเนี่ยฮอร์โมนเพศชายของเราก็จะเริ่มลดน้อยลง 1% ทุกๆปีถูกไหมครับสรุปแล้วเนี่ยการที่เราเข้าสู่วัยทองเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่กันแน่ครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็คล้ายๆผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงที่เราเคยบอกว่าโปรเจสเตอโรนของผู้หญิงจริงๆเริ่มลดลงตอน30ปีแต่ส่วนใหญ่จะเริ่มชัดเจนตอนเลข4ผู้ชายก็เหมือนกันก็คือจะเริ่มลดลงเนี่ยตั้งแต่อายุ30จริงๆเขาบอกตั้งแต่25ปีด้วยซ้ำเนาะเพราะว่า25ปีเนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนเจริญพันธุ์สูงสุดพีคสุดแล้วหลังจาก25ปีจะเริ่มลดลง 1% ทุกปีแต่เนื่องจากต้องบอกก่อนว่าผู้ชายสามารถสร้างฮอร์โมนได้เรื่อยๆตลอดเวลาถึงเลเวลจะลดลงแต่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอกเพราะมันลดลงน้อยมากแล้วก็คุณยังสามารถสร้างสเปิร์มเนาะยังสามารถสืบพันธุ์ได้ไม่เหมือนผู้หญิงที่แบบว่าวันใดวันหนึ่งมาแบบว่าประจำเดือนหมดเลยเราก็เลยรู้ชัดเจนว่าอ๋ออันนี้วัยทองนะแต่ผู้ชายไม่มีเนาะฉะนั้นโดยส่วนมากแล้วก็เลยขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยไลฟ์สไตล์เป็นยังไงเนาะแล้วก็มีความเครียดอะไรมากไหมนะคะฉะนั้นถ้าเราสังเกตตัวเองดีๆคนส่วนใหญ่จะเข้าใจได้ว่าเอ๊ะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนะเลข4โดยเฉพาะ45ขึ้นไปสามารถสังเกตได้ชัดเจนแต่จริงๆอีกอย่างนึงถ้าทางการแพทย์ละกันการที่เรามีฮอร์โมนเพศชายลดน้อยลงมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นวัยทองเนาะคือเราต้องหาสาเหตุให้ได้ก่อนว่าไอฮอร์โมนเพศชายที่เราลดน้อยลงมันเกิดจากอะไรเอาแบ่งง่ายๆละกันนะครับเนาะทางการแพทย์เราจะแบ่งเป็น2ขาด้วยกันอันแรกเราเรียกว่า primary hypogonadism ส่วนอันที่2เราเรียกว่า secondary hypogonadism ฟังชื่อมันยากเนาะอะไรยาวด้วยยาวด้วยเอาง่ายๆอันแรกคืออะไรก็คือส่วนด้านล่างลงไปก็คืออัณฑะลงไปส่วนอันที่2ก็เกิดจากสมองขอยกตัวอย่างอันแรกก่อนละกันสาเหตุจากข้างล่างก็คืออัณฑะยกตัวอย่างเช่น1เรื่องของกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์กับเด็กเราตัดทิ้งออกไปก่อนนะครับอันที่2เหมือนแบบว่าติดเชื้อในอัณฑะใช่พวกคังทูมอย่างเงี้ยติดเชื้อในอัณฑะเป็นมะเร็งนะครับเนาะการได้ฉายแสงการได้ยาคีโมนะครับและอีกอันนึงที่ปัจจุบันคนใช้เยอะมากขึ้นการใช้ยาสเตียรอยด์นะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าคนที่เล่นกล้ามคนที่อยู่ในวงการเพาะกายต่างๆหรือคนที่สนใจอยากดีรูปร่างที่ดีเป็นนายแบบเป็นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีใช้ยาที่ซื้อมาเองใช้เองแล้วยาพวกเนี้ยมันก็ไปกดฮอร์โมนเพศชายของเขาได้เหมือนกันหรือยาแบบกินที่เราเรียกว่า SARM นะครับ SARM ก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ไปลดฮอร์โมนเพศชายของคุณนะครับส่วนอันที่2เมื่อกี้อันแรกคืออัณฑะมีปัญหาเลยผลิตฮอร์โมนเพศชายไม่ได้อันที่2เราเรียกว่า secondary คือหัวครับหัวเนี่ยส่งสัญญาณลงไปที่อัณฑะไม่ได้เลยผลิตฮอร์โมนเพศชายไม่ได้หัวก็จะแบ่งออกมาเป็นวัยเด็กเนาะกรรมพันธุ์ตัดทิ้งไปสาเหตุจากกรรมพันธุ์ต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะเกิดจากเช่นอุบัติเหตุรถคว่ำไปกระทบต่อสมองแล้วสมองส่งสัญญาณลงมาด้านล่างไม่ได้อันที่2โรคตับแข็งโรคไตวายนะครับควบคุมเบาหวานไม่ได้นะครับอันที่4การใช้สารเสพติดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดื่มปริมาณแอลกอฮอล์ที่มากจนเกินไปนะครับสารกัญชาหรือสารเสพติดอื่นๆหรือในกลุ่มบางคนที่ใช้เราเรียกว่ายาเคมเซ็กซ์นะครับเนาะพวกนี้ก็ไปกดฮอร์โมนเพศชายได้หมดเลยนะครับอ้วนลงพุงแน่นอนอันนี้ก็ทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปบอกว่าทุกคนเป็นวัยทองลองไปหาแพทย์ก่อนก็ได้ว่าคุณมีปัจจัยหรือสาเหตุอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดน้อยลงแล้วคุณอาจจะมีอาการวัยทองได้ครับอันนี้คือมันถึงว่าอาการค่อนข้างชัดเจนเนาะแล้วก็ตามวัยแต่ว่าต้องหาสาเหตุอยู่ดีว่าเป็นตามวัยจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นจากปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เกิดขึ้นได้ขอยกตัวอย่างละกันอันนี้เจอเคสโดยส่วนตัวมาเลยนะครับเนาะก็เป็นเคสที่เป็นผู้ชายที่อยากมีลูกมากนะครับคราวนี้เขาก็มาหาว่าทำไมเขาไม่มีลูกสักทีแล้วก็ไปหาคุณหมอที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ IVF ก็ปรากฏว่าไม่เจอสเปิร์มเขาเลยมาหาว่าทำไมอยู่ดีเขาไม่มีสเปิร์มเราก็เลยตรวจออกมาปรากฏว่าของเขาเนี่ยตอนสมัยเป็นวัยรุ่นเคยเกิดอุบัติเหตุทางด้านสมองแล้วตอนนั้นมันไม่มีเลือดออกทางสมองนะครับเขาก็เลยไม่ได้มีการรักษาต่อแต่ด้วยความว่าอาจจะเป็นวัยรุ่นดื่มเหล้าเยอะแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบมอไซค์คว่ำนะครับพอมาตรวจเจอทีปรากฏว่าฮอร์โมนต่อมใต้สมองเป็นฮอร์โมน
นที่มันต้องส่งสัญญาณจากสมองลงไปที่อัณฑะเพื่อผลิตฮอร์โมนเพศชายกับสเปิร์มเนี่ยปรากฏว่าฮอร์โมนตัวนั้นไม่ทำงานแล้วพอฮอร์โมนตัวนั้นไม่ทำงานก็หมายความว่าข้างล่างของเขาไม่ทำงานสเปิร์มก็เลยเจอน้อยหมอทางด้านสูตินารีก็บอกทำไมอายุแค่30ทำไมไม่เจอสเปิร์มเราก็ตรวจฮอร์โมนเพศชายออกมาเหมือนเป็นฮอร์โมนเพศคือค่าของฮอร์โมนเพศชายเท่ากับวัยทองเลยน้อยมากได้แค่200 กว่าเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเคสนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าของเขาเนี่ยมันเกิดจากอุบัติเหตุเนาะและอาจจะเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ไม่ดูแลรักษาสุขภาพทำให้เขาเข้าสู่วัยทองเร็วกว่าปกติเคสแบบนี้อาจจะต้องใช้ฮอร์โมนเพศชายทดแทนเลยทีเดียวคราวนี้มันมีสตั๊ดี้ที่ดูผู้ชายอายุประมาณ 23-24 ปีสุขภาพดีรูปร่างสมส่วนแต่เพียงการที่นอนเพียง5ชั่วโมงต่อคืนติดต่อกันเป็น1สัปดาห์ทำให้ร่างกายแก่ขึ้นไปอีก 10-15 ปีเลยทีเดียวพูดง่ายๆนะครับสมมุติน้องเขาอายุ24 ปีแต่แล้วร่างกายข้างในมีระดับฮอร์โมนเพศชายเท่ากับคนอายุประมาณ35 ปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการนอนเนี่ยมันกระทบต่อเรื่องของฮอร์โมนเพศชายยังไงได้บ้างครับจริงๆมันกระทบได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าการที่คุณนอนน้อยอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าร่างกายเราค่อนข้างมีภาวะความเครียดนะคะเนาะหรือว่าสเตรสสะสมอยู่นั่นเองเมื่อเรามีความเครียดค่อนข้างเยอะมันก็ไปกระทบกับการหลั่งฮอร์โมนไม่ว่าจะกระทบเกี่ยวกับฮอร์โมนชื่อว่า DHEA เนาะหรือว่า growth hormone นะคะ IGF-1 เองเนี่ยก็โดนกระทบไปด้วยก็คือต่ำหมดเลยฉะนั้นถ้าเราจะดูเนี่ยก็คือฮอร์โมนความเครียดเนาะอาจจะสูงขึ้นชั่วคราวนะคะเนาะฮอร์โมน DHEA เนี่ยฮอร์โมนต้านเครียดเองก็อาจจะดรอปลงได้ใช่ไหมแล้วก็ growth hormone ก็ดรอปลงฉันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยที่ฮอร์โมนผู้ชายจะดรอปลงช่วงสั้นๆเมื่อเราวัดเกี่ยวกับฮอร์โมนผู้ชายหรือวัด growth hormone ช่วงระยะเวลานั้นๆเนี่ยก็เลยทำให้พบว่ามันลดลงอย่างรวดเร็วถึง 5-10 ปีก็ได้แต่จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของการนอนเนาะที่มันทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดน้อยลงคือมันต้องดูเรื่องของไลฟ์สไตล์ทั้งหมดการนอนเนี่ยเป็นปัจจัยหลักถ้าใครขาดการนอนนะครับนอนไม่เป็นเวลานอนพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้มันร่างกายมันมีความเครียดสูงถูกไหมครับฮอร์โมนเพศชายก็ลดน้อยลงแต่นอกจากการนอนแล้วอันที่2คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกๆครั้งที่รู้ไหมมาถามหมอเอมเลยว่าสมมุติเริ่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปุ๊บฮอร์โมนเพศชายจะลดภายในกี่นาทีครับครึ่งชั่วโมง30 นาทีถูกต้องคือดื่มปุ๊บ30 นาทีฮอร์โมนเพศชายดรอปแล้วนะเพราะฉะนั้นการดื่มแอลกอฮอล์มากๆเนี่ยก็ไปลดฮอร์โมนเพศชายได้และฮอร์โมนเพศชายจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงซะด้วยซ้ำนะครับอันที่3ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายสรุปออกกำลังกายน้อยหรือออกกำลังกายมากลดฮอร์โมนเพศชายหมอเอมี่ต้องพอดีต้องพอดีนะครับเพราะว่าการที่คุณไม่ออกกำลังกายแล้วมีภาวะโรคอ้วนก็ทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดน้อยลงได้กับการที่คุณออกกำลังกายมากจนเกินไปแบบ over training ทำให้ฮอร์โมนเพศชายต่ำซะด้วยซ้ำนะครับเนาะอันที่4คือเรื่องของอาหารการกินอยู่แล้วถ้าเรากินไม่ถึงโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันและแร่ธาตุตัวอื่นที่เป็นตัวสำคัญในการสร้างฮอร์โมนเพศชายถ้ากินไม่ถึงเนี่ยการที่เราจะผลิตฮอร์โมนเพศชายมันก็จะลดน้อยลงเหมือนกันนะครับเนาะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของสารเคมีทางธรรมชาติโดยเฉพาะสารที่เราเรียกว่า BPA ที่มาจากเรื่องของพลาสติกเนาะถ้าเราอุ่นอาหารด้วยกล่องพลาสติกหรืออะไรที่เราทำงานในโรงงานหรือสถานที่ที่ใกล้กับพวกสารพลาสติกต่างๆเนี่ยสารพลาสติกก็จะทำให้เราผลิตฮอร์โมนเพศชายได้ลดน้อยลงเหมือนกันนะครับและอันสุดท้ายก็คือเรื่องของน้ำตาลนะครับน้ำตาลค่ารับประทานมากๆของหวานต่างๆมันก็จะลดฮอร์โมนเพศชายได้น้อยลงจริงๆเนี่ยหมอก็เคยเจอเคสนะเป็นผู้ชายที่แบบเล่นกล้ามหุ่นดีมากหุ่นดีแบบโอ้โหเดินเข้ามาที่สถานพยาบาลเนี่ยโอ้โหหุ่นเป็นกล้ามเลยแต่ไม่รู้สึกสดชื่นเลย เพลียมากกว่าเดิมแล้วก็เลยถามว่าทำไมคุณรู้สึกเพลียทั้งที่คุณแบบโอ้โหออกกำลังกายสรุปคนไข้บอกว่าออกกำลังกายทุกวันเช้า1 ครั้งเย็น1 ครั้งแต่อดอาหารก็คือออกกำลังกายหนักมากจนเกินไปและกินไม่ถึงซะด้วยซ้ำตรวจออกมาคือเหมือนคนเป็นวัยทองเลยก็คือฮอร์โมนพังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแค่การนอนเนาะลองไปดูว่าไลฟ์สไตล์ของคุณมีอะไรปัจจัยอันไหนหรือเปล่าที่ทำให้ฮอร์โมนเพศชายของคุณเนี่ยมันลดน้อยลงพรุ่งนี้เรามาพูดถึงเรื่องของวัยทองผู้ชายก็เป็นวัยทองผู้หญิงก็เป็นวัยทองได้แต่ความแตกต่างของผู้ชายวัยทองกับผู้หญิงวัยทองมันแตกต่างกันยังไงทำไมผู้ชายหลายคนถึงไม่รู้ตัวครับก็อย่างที่บอกแล้วเนาะว่าผู้หญิงค่ะที่เป็นวัยทองเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยหมายถึงว่าเราขาดประจำเดือนเป็นระยะเวลา12 เดือนติดกันหรือ1 ปีฉันผู้หญิงจากที่เคยมีประจำเดือนทุกเดือนอะแล้วอยู่ๆไม่มีมันเป็นอะไรที่แบบแตกต่างมหาศาลมันชัดเจนมากๆเนาะแล้วพอก่อนที่แบบว่าจะหมดประจำเดือนเนี่ยหรือหมดไปแล้วเนี่ยโหอารมณ์ก็หงุดหงิดมีทั้งร้อนเผามีทั้งนอนไม่หลับแล้วก็มูดสวิงค่อนข้างชัดเจนมากฉะนั้นผู้หญิงแน่นอน
การที่เกิดอาการวัยทองเนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายของคุณไม่ทำงานแล้วถูกไหมฮอร์โมนเอสโตรเจนก็ไม่มีแล้วโปรเจสเตอโรนก็ไม่เหลือแล้วฉะนั้นอาการเลยค่อนข้างชัดเจนแต่ของผู้ชายในทางกลับกันเนี่ยเราบอกแล้วว่าฮอร์โมนผู้ชายที่ลดลงชัดเจนคือเทสโทสเตอโรนแต่มันค่อยๆดรอป 1-2% ทุกๆปีอ่ะค่อยๆเป็นค่อยไปชั้นจาก30กว่ามา40กว่าบางคนลดลงแบบไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเขาดูแลตัวเองดีอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นบางคนก็เลยอาจจะไม่สังเกตอะไรแต่ก็มีกลุ่มนึงเหมือนกันที่บอกแล้วว่าประมาณ 35% เนี่ยเขาเห็นค่อนข้างชัดเจนก็ต้องดูว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยนอนดึกไหมใช่ไหมแอลกอฮอล์กินเยอะไหมโปรตีนไม่ถึงหรือเปล่าใช้ไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างหนักและหักโหมอย่างเงี้ยก็จะรู้ตัวก่อนวัยด้วยซ้ำหลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าการที่มีฮอร์โมนเพศชายลดน้อยลงเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของบนเตียงแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนพบว่า 70% ของคนที่เป็นโรคหัวใจมีฮอร์โมนเพศชายต่ำเช่นเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างฮอร์โมนเพศชายกับต่ำเทสโทสเตอโรนกับโรคหัวใจมันเกี่ยวกันยังไงครับมันค่อนข้างเกี่ยวกันเยอะมากๆเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่าค่ะเทสโทสเตอโรนเนี่ย1เกี่ยวข้องกับการสร้างเม็ดเลือดของผู้ชายเนาะถ้าคุณสร้างเทสโทสเตอโรนได้น้อยลงแปลว่าการผลิตเม็ดเลือดแดงของคุณก็ต่ำไปด้วยแปลว่าเลือดที่คุณจะได้ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็น้อยลงเนาะ2เทสโทสเตอโรนของผู้ชายเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับเอสโตรเจนนะคะของผู้ชายโดยตรงซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยค่อนข้างเกี่ยวข้องกับคุณภาพของหลอดเลือดต่างๆเช่นการยืดหยุ่นเนาะไม่ให้มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลไปเกาะฉะนั้นถ้าคุณมีฮอร์โมนผู้ชายที่ต่ำลงตามวัยนะคะหลอดเลือดของคุณก็จะค่อนข้างแข็งตัวได้ง่ายขึ้นเนาะมีพวกพลาร์กนะคะหรือการอุดตันในหลอดเลือดได้ง่ายขึ้นอันนี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้วก็อันที่3อย่างที่เราเข้าใจเนี่ยเมื่อคุณมีเทสโทสเตอโรนที่ต่ำลงเนาะกล้ามเนื้อต่างๆก็ลดลงเช่นเดียวกันใช่ไหมคะซึ่งกล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่เผาผลาญส่วนต่างๆของร่างกายฉะนั้นถ้าคุณมีกล้ามเนื้อต่ำลงหรือน้อยลงเนี่ยก็แปลว่าระบบเผาผลาญคุณต่ำลงก็แปลว่าโรคอ้วนเนาะโรคเบาหวานโรคความดันต่างๆก็ตามมาได้ง่ายขึ้นพวกนี้ก็คือทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังซึ่งการอักเสบเรื้อรังเหล่านี้ก็ทำให้เกิดโรคต่างๆตามมานั่นเองจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจเนาะใช่มันหลายอย่างหลายอย่างมากคือบางคนบอกว่าอุ๊ยมันเป็นเรื่องไกลตัวฮอร์โมนเพศชายลดนิดเดียวเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่ฮอร์โมนเพศชายของคุณเริ่มลดน้อยลงเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อทุกอวัยวะในร่างกายของผู้ชายเลยทีเดียวผู้หญิงก็มีฮอร์โมนเพศชายเหมือนกันแต่ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของผู้ชายก่อนพอฮอร์โมนเพศชายของคุณลดน้อยลงเนี่ยทุกอวัยวะที่เคยใช้ฮอร์โมนเพศชายมันก็ดรอปลงไปเลยมันก็ดรอปหมดไปเลยไม่ใช่แค่เรื่องของโรคหัวใจเนาะเบาหวานความดันไขมันโรคอื่นโรคอ้วนก็ตามมาหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนเพศชายมันกระทบต่อเรามากเอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวหมอขอยกตัวอย่าง3อย่างแล้วกันนะครับว่าอาการวัยทองของผู้ชายมันกระทบต่อร่างกายเรายังไงบ้างอันแรกเลยเรื่องของทางด้านร่างกายเมื่อกี้หมอเอมี่พูดไปแล้วเป็นไงครับอ้วนง่ายขึ้นกล้ามเนื้อฝ่อรีบบางทำไมบางคนเริ่มมีพุงบางคนเริ่มมีเต้านมเหมือนผู้หญิงเริ่มมีเขาเรียกว่าเหมือนนมห้อยอ่ะนมห้อยเหมือนมากขึ้นแล้วมีพุงมากขึ้นกระดูกเริ่มบางเพราะฉะนั้น1ดูสังเกตว่าร่างกายมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าถ้าใครดีนะครับลองถ่ายรูปตัวเองทุกๆปีเนาะดูบนกระจกแล้วถ่ายรูปว่าร่างกายของเรามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างถ้าคุณมีทรายตามที่หมอพูดมาเนี่ยมันเป็น1ปัจจัยเลยนะที่ฮอร์โมนเพศชายของคุณน่ะเริ่มดรอปลงไปหรือเปล่าอันที่2เมื่อกี้ร่างกายและอันที่2ขอให้ดูทางด้านจิตใจนะครับพอเมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนเพศชายมันลดน้อยลงเริ่มไม่ฟังเมียไม่ฟังเมียแต่ก่อนฟังแต่ก่อนฟังเริ่มหงุดหงิดมากขึ้นทนไม่ได้แล้วแต่ก่อนทนได้หลังๆทนแฟนไม่ได้นะครับเนาะเริ่มเหวี่ยงมากขึ้นอารมณ์เริ่มฉุนเฉียวเหวี่ยงเริ่มมากขึ้นรับไม่ได้นะครับบางคนจะมีความเหมือนซึมเศร้าแบบแซดนิดนึงไม่กระปี้กระเป๋าไม่กระตือรือร้นเหมือนสมัยก่อนเรี่ยวแรงเริ่มหมดเริ่มหดหู่มากยิ่งขึ้นนะครับเนาะความมั่นใจในตัวเองลดน้อยลงแต่ก่อนกล้าทำนู่นกล้าทำนี่กล้าแซงรถตอนนี้กล้าตัดสินใจตอนนี้อาจจะลดน้อยลงไม่กล้าทำแล้วไม่อยากไปที่สูงไม่อยากทำอะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นความมั่นใจตัวเองหรือทางด้านจิตใจก็จะโดนกระทบเช่นเดียวกันและอันที่3นะครับเนาะก็คือทางด้านสุขภาพทางเพศนั่นเอง1แน่นอนไม่แข็งตัวตอนเช้าไม่มีการแข็งตัวทุกเช้าเหมือนสมัยก่อนที่ตอนวัยรุ่นนะครับอันที่2หลั่งเร็วมากขึ้นหรือกำลังมีอารมณ์อยู่แล้วหลุดหย่อนเลยมีเจอคนไข้เหมือนกันนะแบบพร้อมกำลังอารมณ์ได้ทุกอย่างได้กำลังจะสอดใส่มีสติไงอยากใส่ถุงยางก่อนพอใส่ถุงยางปุ๊บเหี่ยวเลยไม่ทำงานแล้วอันนี้ก็เป็น1ปัจจัยหรือเปล่านะครับเนาะและอันสุดท้ายก็คือการแข็งตัวเนี่ยหรือความต้องการทางเพศลดน้อยลงคือไม่ได้มี
ไม่อยากจะทำหรือว่าการช่วยตัวเองลดน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองให้สังเกตแล้วกันว่า3อาการหลักๆพวกนี้คุณเริ่มมีบ้างหรือเปล่าถ้าเริ่มมีเนี่ยก็อยากให้ลองปรึกษาแพทย์ดูนะครับว่าคุณเข้าสู่อาการวัยทองหรือฮอร์โมนเพศชายที่ลดน้อยลงหรือเปล่าเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องของฮอร์โมนเพศชายกับหัวใจเนาะแล้วฮอร์โมนเพศชายมันกระทบต่ออวัยวะอื่นยังไงบ้างครับจริงๆเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าฮอร์โมนผู้ชายค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการสร้างเม็ดเลือดแดงเลยใช่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของไขกระดูกเนาะกับการสร้างเม็ดเลือดแดงฉะนั้นถ้าเราจะสังเกตเห็นว่าผู้ชายที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆเม็ดเลือดแดงเริ่มจะจางลงหรือว่าจะทำให้เป็นเลือดโลหิตจางได้ง่ายขึ้นอีกอันนึงก็คือฮอร์โมนเพศชายสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อของเราโดยตรงเนาะคือห้ามเมื่อไหร่เนี่ยที่เราอย่างเช่นแบบไม่ออกกำลังกายและกินไม่ถึงคราวนี้เริ่มมีอายุมากขึ้นแก่มากขึ้นพอฮอร์โมนเพศชายลดน้อยลงกล้ามเนื้อของเราก็จะรีบมากขึ้นแต่กลับกันสำหรับบางคนที่เริ่มดูแลสุขภาพยกเวทเทรนนิ่งหรือมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นทุกครั้งที่คุณมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยและคุณมีฮอร์โมนเพศชายกล้ามเนื้อฮอร์โมนเพศชายและการยกเวทเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเรามีการเจริญเติบโตนะครับเนาะทำให้มีการสร้างเซลล์ข้างในมากยิ่งขึ้นทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรใหญ่มากขึ้นลีนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อเป็นอะไรที่สำคัญมากต่อฮอร์โมนเพศชายคุณอยากมีฮอร์โมนเพศชายเยอะคุณก็ต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของแน่นอนอวัยวะเพศชายนะครับเนาะก็คือเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์นะครับฮอร์โมนเพศชายเป็นอะไรที่สำคัญมากในการเรื่องของผลิตสเปิร์มนะครับเนาะคุณภาพของสเปิร์มจำนวนของสเปิร์มและลักษณะของสเปิร์มด้วยเพราะว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเป็นตัวเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงเนาะทำให้การผลิตสเปิร์มของเราดีมากขึ้นเมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนเพศชายของคุณเนี่ยลดน้อยลงจำนวนและคุณภาพของสเปิร์มมันก็ลดน้อยลงตามไปด้วยอีกหนึ่งอันเนาะที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือเรื่องของหนังศีรษะแล้วก็ผมถูกปะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะผู้ชายเนี่ยถ้าอายุมากขึ้นเนาะเทสโทสเตอโรนดรอปลงก็จริงแต่จะมีฮอร์โมนตัวนึงเรียกว่าดีไฮโดรเทสโทสเตอโรนหรือ DHT ที่เพิ่มสูงได้ง่ายขึ้นก็จะให้ผมเส้นเล็กลงบางได้ง่ายขึ้นหรือหัวเถิกล้านหรือว่าเป็นไข่ดาวมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นไซน์ที่ชัดเจนมากๆพอฟังมาแบบเลยแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มสงสัยว่าถ้าเรามีอาการวัยทองของผู้ชายเราควรจะเริ่มดูแลตัวเองยังไงก่อนคราวนี้ถ้าอยากเริ่มต้นด้วยอาหารการกินเนี่ยหมอจิมมี่แนะนำยังไงบ้างอย่างแรกก็พยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่ไปลดฮอร์โมนเพศชายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับทุกชนิดเลยจริงๆนะครับมันไม่มีประโยชน์ในการดื่มแอลกอฮอล์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มแอลกอฮอล์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันไปลดฮอร์โมนเพศชายสำหรับคนที่ออกกำลังกายเนี่ยรู้ไหมว่าการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้กล้ามเนื้อของคุณฟื้นฟูช้าลง24ชั่วโมงนะ24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากสร้างกล้ามเนื้อแต่คุณไปดื่มคืนนั้นน่ะแทนที่กล้ามเนื้อมันจะได้ซ่อมแซมตัวเองต้องพักไปอีก24ชั่วโมงถึงจะซ่อมแซมได้เพราะตับไปทำงานแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็อาหารที่มันไม่มีอาหารแปรรูปต่างๆนะครับเนาะที่มันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายต่อมาก็คือดูว่าแล้วการสร้างฮอร์โมนเพศชายอาหารอะไรบ้างที่มีประโยชน์นะครับ1อาหารหลากหลายชนิดที่มีสังกะสีนะครับสังกะสีเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่ช่วยสร้างฮอร์โมนเพศชายนะครับอาหารทะเลโดยเฉพาะเรื่องของหอยนางรมตระกูลหอยต่างๆอันที่2อาหารทะเลเหมือนกันพวกที่มีเปลือกเนาะเป็นกุ้งปู lobster อาหารทะเลพวกนี้มีทั้งโปรตีนแล้วก็มีทั้งสังกะสีและธาตุอื่นที่ไปเสริมสร้างของฮอร์โมนเพศชายปลาทะเลนะครับโดยเฉพาะพวกทูน่านะครับปลาแมคเคอเรลนะครับปลาซาร์ดีนนะครับปลาแซลมอนพวกนี้ก็รวมถึงไขมันดีเนาะไขมันดีแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารที่ไปเพิ่มฮอร์โมนเพศชายได้นะครับถั่วหลากหลายชนิดเราจะเรียกว่าซูเปอร์ฟู้ดนะครับมันจะมีถั่วซูเปอร์ฟู้ดเช่นถั่วลูกไก่นะครับถั่วเลนทิลนะครับเนาะถั่วพวกนี้มีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างสูงโปรตีนค่อนข้างเยอะก็ทำให้การผลิตฮอร์โมนเพศชายออกมาได้ดีนะครับโปรตีนหลักๆโปรตีนที่เราได้เยอะจริงๆก็คือจากเนื้อแดงเนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของไขมันจากสัตว์เนาะก็เลือกเนื้อที่มันมีไขมันน้อยละกันนะครับเนาะพวกเนื้อแดงเนี่ยก็เป็นโปรตีนที่ค่อนข้างเยอะและมีแร่ธาตุตัวอื่นละกันทำให้การผลิตฮอร์โมนเพศชายได้เพิ่มมากขึ้นไข่แดงนะครับเนาะไม่ใช่ทั้งไข่สิไม่ใช่แค่ไข่แดงอย่างเดียวนะครับเนาะไข่ขาวไข่แดงเนี่ยก็รับประทานได้นะครับทำให้จำนวนของโปรตีนนะครับแล้วคุณค่าทางอาหารจริงๆมันอยู่ตัวไข่แดงเนาะถ้าเราพูดถึงการสร้างฮอร์โมนเพศชายนะครับเนาะก็รับประทานถ้าคุณไม่มีปัจจัยเรื่องของสุขภาพละกันนะครับก็ดูว่าอาหารของคุณเนี่ยกินเพียงพอหรือเปล่าแต่สำหรับบางคนที่แบบ
กินอาหารไม่รู้จะครบหรือเปล่าแน่นอนเรื่องของอาหารเสริมเป็นอีกออปชันหนึ่งอาหารเสริมเรื่องของวิตามินกับแร่ธาตุเมื่อกี้เรารู้ไปแล้วว่าเรื่องของสังกะสีนะครับวิตามินดีนะครับวิตามินเป็นสารสำคัญมากๆเลยเป็นสารตั้งต้นของเรื่องของฮอร์โมนนะครับเนาะวิตามิน E ด้วยนะครับช่วยลดอะมิโนอิสระในร่างกายของเราแล้วก็เรื่องของคุณภาพสเปิร์มทำให้ดีมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเรื่องของแมกนีเซียมนะครับและอีกตัวหนึ่งขอเพิ่มแล้วกันก็คือวิตามิน A วิตามิน A เนี่ยก็จะเป็นผักพวกสีสันต่างๆสีสันต่างๆวิตามิน A เนี่ยสำคัญต่อฮอร์โมนเพศชายมันไม่ได้เป็นตัวสร้างนะแต่วิตามิน A เป็นตัวที่ทำให้ตัวจับสัญญาณของฮอร์โมนเพศชายไม่ว่าอวัยวะต่างๆกล้ามเนื้อทำงานได้ดีมากขึ้นก็ง่ายๆเหมือนปรับจูนสัญญาณให้เรารับสัญญาณได้เร็วขึ้นใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามิน A ก็สำคัญเหมือนกันนอกเหนือจากวิตามินและแร่ธาตุแล้วอีกอันนึงก็คือสำหรับคนที่ชอบพวกสมุนไพรเนาะที่คนไทยในแพทย์แผนไทยใช้มากที่สุดก็คือเรื่องของกระชายดำนะครับเนาะกระชายดำเนี่ยสามารถเพิ่มฮอร์โมนเพศชายได้และเพิ่มการไหลเวียนหลอดเลือดไปที่อวัยวะเพศนะครับเนาะอันที่2ก็คือแพทย์แผนจีนนะครับเนาะก็จะเป็นพวกถังเช่าหรือโสมเหมือนกันนะครับเนาะและอันสุดท้ายก็เป็นเห็ดหลิงจือที่ไปดูแลเรื่องของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราให้สมดุลมากยิ่งขึ้นคราวนี้เนี่ยอย่างที่เคสที่จิมมี่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่ามีคนไข้เนี่ยออกกำลังกายตลอดเลยวันนึงก็2 ครั้ง 3 ครั้งได้ซ้ำเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าเพลียเหนื่อยอ่อนล้าเลยก็เลยมีเคสผู้ชายเหมือนกันว่าอายุประมาณ40 ปีเนี่ยออกกำลังกายอาทิตย์นึงนะ5 วันเลยนะแต่ออกปุ๊บนี่ปวดข้อปวดตัวปวดอะไรต่างๆเนี่ยแปลว่าแทนที่เขาจะออกแล้วได้ฮอร์โมนผู้ชายกลับแปลว่าออกมากขึ้นแล้วฮอร์โมนผู้ชายลดลงหรือเปล่าจริงๆการออกกำลังกายเราก็ต้องมาดูเนาะว่าการออกกำลังกายแบบไหนที่ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายแล้วกันนะครับเนาะแน่นอนเรื่องการออกกำลังกายแบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อและการที่ไปลดไขมันเนี่ยมันช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายได้แต่มันขึ้นกับปริมาณเนาะว่ากี่ครั้งที่คุณทำไม่ใช่ว่าทำทุกวันเลยวันละ 2-3 ชั่วโมงอันนี้มันก็มากจนเกินไปนะครับอย่างน้อยขั้นต่ำก็คือประมาณ150 นาทีต่อสัปดาห์หรือประมาณ 4-5 ครั้งในการเล่นเวทเทรนนิ่งการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เคยเข้ายิมเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่บ้านได้เหมือนกันนะครับหมอขอแนะนำ3 ท่าละกันที่คุณสามารถทำที่บ้านได้ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างแรกเลยคือท่าสควอตนะครับท่าสควอตเป็นท่าที่เราเล่นกล้ามเนื้อขาและแกนกลางนั่นเองผู้ชายหลายๆคนเอาจริงๆนะที่แบบเข้ายิมทุกคนนั่นแหละอยากอกใหญ่ไหล่สวยแขนใหญ่ลืมขาเหมือนแบบตีนไก่ถูกไหมครับขาเป็นตะเกียบอ่ะเพราะว่าไม่ยอมเล่นขาเลยคือส่วนมากผู้หญิงก็จะเล่นขาใช่ผู้หญิงเล่นขากับสะโพกผู้หญิงเล่นขากับสะโพกผู้ชายเล่นส่วนบนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนล่างของผู้ชายก็เป็นอะไรที่สำคัญถูกไหมครับเนาะและต้นขาเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่มากกล้ามเนื้อมัดใหญ่เพราะฉะนั้นการเล่นสควอตเป็นอะไรที่คุณสามารถทำเองที่บ้านได้นะครับเนาะแล้วมันเสริมสร้างกล้ามเนื้อยิ่งกล้ามเนื้อใหญ่คุณเล่นแล้วเนี่ยคุณยิ่งผลิตฮอร์โมนเพศชายมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับเนาะท่าที่2แน่นอนก็คือเรื่องของท่า upper body ส่วนบนนั่นเองก็คือท่า push up นะครับเนาะวิดพื้นนั่นเองนะครับวิดพื้นเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องของอกไหล่แล้วก็หลังแขนนะครับเนาะส่วนท่าสุดท้ายก็คือท่าแพร้งนะครับท่าแพร้งมันก็เป็นเรื่องของแกนกลางของลำตัวนะครับเรื่องของซิกแพคอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้คุณมีความเขาเรียกอาจจะมั่นใจมากขึ้นถ้าแกนกลางของคุณมีความแข็งแรงหรือเห็นซิกแพคนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการใช้น้ำหนักตัวหรือเล่นที่บ้านมันอาจจะไม่เพียงพอถ้าคุณต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อคุณต้องเพิ่มน้ำหนักเพิ่มเข้าไปมากขึ้นถูกไหมครับการที่ไปเข้ายิมนะครับเนาะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้พัฒนากล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นแต่ถ้าใครที่ยังเล่นไม่เป็นอาจจะต้องแนะนำลองดูว่าการเล่นกับเทรนเนอร์เนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้คุณเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้นละกันครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของอาหารไปแล้วเรื่องของการออกกำลังกายคุณต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนาะอยากมีฮอร์โมนเพศชายมากขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราผู้ชายเข้าสู่วัยทองเนี่ยมันจะเป็นไหมว่าผู้ชายเข้าสู่วัยทองต้องใช้ฮอร์โมนทดแทนเหมือนผู้หญิงที่เข้าวัยทองครับคราวนี้ต้องบอกก่อนว่าโอเคถ้าเราเจอคนไข้เนาะว่าคนไข้มีอาการเหมือนแอนโดพอสนะคะหรือว่าวัยทองจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยขอให้ไปแก้ที่ไลฟ์สไตล์ก่อนนะคะหรือว่าวิถีชีวิตของคนไข้ก่อนละกันเช่น1อาหารการกินดีหรือยังเนาะการนอนพักผ่อนถึงไหมนะคะเนาะแอลกอฮอล์ที่เราพูดไปแล้วเนาะว่าโอเคหรือเปล่าถูกไหมคะแล้วก็การออกกำลังกายเพราะการที่เราแก้ไขปัญหาเรื่องของไลฟ์สไตล์คนไข้ได้เนี่ยมันยั่งยืนกว่าอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีคนไข้หลายๆคนที่เช่นอายุ40กว่าเนี่ยที่ร่างกายเขายังอาจจะสามารถสร้างเทสโทสเตอโรนได้ดีอยู่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกลับมาใช้ฮอร์โมนทดแทนไงก็เลยบอกว่า1ขอปรับเปลี่ยนที่ไลฟ์สไตล์คนไข้ก่อนเนาะแต่2เนี่ย1ถ้า
วัยเริ่มไม่ได้แล้วหรืออาการหนักมากๆเช่นเป็น depressed รุนแรงมากๆเลยนะหรือรูปร่างแบบว่าโอ้โหแห้งเหี่ยวมากๆเนี่ยแล้วเราตรวจพบใน lab เรียบร้อยว่าโอ้แบบเทสโทสเตอโรนเขาต่ำมากจริงๆเนี่ยอาจจะใช้ฮอร์โมนทดแทนได้คล้ายๆผู้หญิงแต่ว่าวิธีการใช้อาจจะไม่เหมือนกันเนาะเช่นของผู้ชายเนี่ยค่ะเขาจะมีไม่ว่าจะเป็นแบบกินเนาะแบบทาเดี๋ยวนี้มีแบบสเปรย์ด้วยนะคะถ้าของต่างประเทศเนาะหรือแบบฝังเหมือนผู้หญิงมียาคุมอ่ะผู้ชายก็มีเทสโทสเตอโรนฝังเหมือนกันนะคะแล้วก็มีแบบที่ฉีดเนาะฉีดก็มีแบบทั้งสั้นและยาวนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มใช้กรุณาไปปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอเพราะว่าอะไรการที่เราใช้เทสโทสเตอโรนนะคะจากภายนอกทุกๆครั้งเนี่ยมีผลกระทบต่อร่างกายเยอะมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลือดนะคะเลือดอาจจะหนืดเกินไปก็ได้อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของความดันนะคะเรื่องของสโตรกตามมาเนาะหรือถ้าเราไม่มั่นใจว่าเรามีปัญหาเรื่องของมะเร็งนะคะเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องคัดกรองก่อนเสมอฉะนั้นการที่เราจะใช้หรือไม่ใช้ฮอร์โมนทดแทนเนี่ยขอให้ไปปรึกษาแพทย์ก่อนอันนี้จริงๆจำเป็นมากเนาะเพราะว่าอย่างตัวหมอเองเนี่ยได้เจอเคสหลายๆเคสที่เป็นผู้ชายที่ดูไปออกกำลังกายเนาะแล้วมีแบบเหมือนคนแนะนำในยิมเนี่ยเฮ้ยใช้ฮอร์โมนเลยแบบกินแบบทาแบบฉีดลองฉีดกันไปเองเลยโดยที่ไม่เคยตรวจมาก่อนสรุปแล้วเนี่ยพอเลิกใช้มีปัญหาฮอร์โมนรู้สึกแบบอะไรทำไมพอเลิกใช้แล้วรู้สึกเหี่ยวกว่าเดิมทำไมร่างกายเป็นแบบนี้ซึมเศร้าอ้วนมากขึ้นกว่าเดิมซะด้วยซ้ำแล้วพอมาตรวจเราถึงจะแบบโอ้โหการวิธีที่คุณใช้มันเยอะไปแล้วมันส่งผลกระทบต่อร่างกายอื่นๆด้วยเนาะอย่างเมื่อกี้หมอเอ็มได้บอกมาเนี่ยคือการใช้ฮอร์โมนเพศชายที่เราใช้ไม่เป็นละกันนะครับมันทำให้เรื่องของเม็ดเลือดข้นมากขึ้นถูกไหมครับเรื่องของค่าไขมันค่าตับสูงขึ้นพวกนี้เพราะฉะนั้นมันอันตรายเนาะอยากให้ลองปรึกษาแพทย์ก่อนละกันว่าถ้าคุณจำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะแบบไหนมันเหมาะสำหรับคุณมันมีหลากหลายรูปแบบมากในปัจจุบันแล้วสำหรับหลายคนที่สมมติไม่อยากใช้ยาเนี่ยแล้วถ้าเป็นอาการวัยทองแล้วลองปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หมอเอมมี่คิดว่าอาการวัยทองของผู้ชายเนี่ยสามารถหายเองได้ไหมครับถ้าพูดแบบกลางๆเลยก็บอกว่าอาการบางอย่างดีขึ้นเนาะเช่นอาจจะเป็นอารมณ์หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ฉุนเฉียวเนาะอะไรต่างๆพวกเนี้ยคิดว่าดีขึ้นแต่บางอาการก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นชัดเจนเช่นสมมติว่ากล้ามเนื้อฝ่อไปแล้วฟีบไปแล้วคุณจะให้กลับมาโดยไม่ใช้ยาเนี้ยอาจจะลำบากหรืออาจจะสร้างได้ยากขึ้นเนาะหรือว่าจะเป็นเรื่องของเลือดอย่างเงี้ยอย่างที่เราบอกกันว่าเลือดเขาอาจจะจางได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าจะให้กลับมาโดยที่ไม่ใช้ยาอะไรเลยแล้วให้เลือดมันดีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันชั้นบางอย่างใช่แต่บางอย่างก็ไม่ใช่สำหรับผู้ชายที่อายุ40หรือหงุดหงิดมากขึ้นอ้วนง่ายมากกว่าเดิมไม่ฟิตเหมือนสมัยก่อนถ้าเราอยากรู้ว่าเราเข้าวัยทองหรือเปล่ามันมีวิธีการตรวจไหมครับจริงๆมันมีวิธีการตรวจเนาะแต่ว่ามันก็จะมีวิธีการตรวจง่ายๆเช่นมันจะมีคำว่าอดัมเทสที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นเนี่ยจะมี10ข้อว่าผู้ป่วยเนี่ยค่ะอาจจะสามารถที่แบบเช็คลิสต์ตัวเองได้ว่าเรามีอาการครบเหล่านั้นไหมถ้าบอกว่ามีค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คือควรไปพบแพทย์เนาะกันที่2ถ้าคนไข้มาเจอเราแล้วเนี่ยเราก็แน่นอนเราก็อยากจะตรวจฮอร์โมนถูกปะฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนผู้หญิงเอสโตรเจนอย่างเงี้ยก็ต้องดูเนาะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมน DHEA เหล่านี้หรือว่าค่า LH FSH อย่างเงี้ยก็ต้องดูอยู่แล้วของผู้ชายเนาะแต่ว่าคราวเนี้ยมันไม่ใช่ดูแค่งั้นไงค่าต่อมลูกหมากต่างๆก็ต้องดูนะคะเนาะแล้วก็ค่าการตรวจเลือดทั่วไปไม่ว่าจะเป็นความสมบูรณ์เม็ดเลือดเนาะหรือว่าพวกค่าการอักเสบนะคะค่าในเรื่องของคอเลสเตอรอลค่าตับไตอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องดูด้วยเหมือนกันแล้วก็อย่างผู้ชายทั่วไปเดี๋ยวนี้หมอก็จะบอกว่าขอดูอัลตราซาวด์หน่อยแล้วกันเพราะบางทีเนี่ยค่า PSA อาจจะดูปกติก็ได้แต่มันอาจจะมีตะปุ่มตะปำเนาะในต่อมลูกหมากหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจก็ต้องขอดูด้วยเหมือนกันแล้วถ้าสมมติแบบเราไปตรวจสุขภาพประจำปีหรือตรวจสุขภาพของพนักงานอย่างเงี้ยในนั้นมันจะมีตรวจฮอร์โมนไหมครับถ้าบอกก่อนว่าถ้าปกติเลยมันไม่มีอยู่แล้วแต่ปัจจุบันเนี้ยแพ็กเกจในการตรวจสุขภาพต่างๆของโรงพยาบาลเนี้ยเขาทำตามวัยพอทำตามไปว่าคุณก่อน30นะประมาณนี้30ถึง40เท่านี้40ถึง50แล้วก็50ขึ้นไปถูกไหมฉะนั้นถ้าเดี๋ยวนี้เราไปตรวจแบบแพ็กเกจ50ขึ้นไปส่วนใหญ่เริ่มมีฮอร์โมนแน่นอนแต่ว่าถ้าเราอายุ30เราก็สามารถขอเพิ่มได้เพราะปกติแล้วถ้าเป็นแพ็กเกจโดยพื้นฐานน่ะอย่างอายุ30โดยทั่วไปยังไม่ควรเกิดถูกไหมแต่ถ้าเรารู้สึกอะไรผิดปกติก็สามารถคุยกับคุณหมอเขาได้เพิ่มว่าขอตรวจเรื่องของฮอร์โมนเพิ่มเติมได้ไหมจริงๆเรื่องของการตรวจสุขภาพมันประจำปีมันก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับไม่ว่าตับไตไขมันอะไรต่างๆเนี่ยแต่จริงๆถ้าใครเริ่มอายุ30ปีขึ้นไปหมอแนะนำว่าตรวจฮอร์โมนบ้างด้วยนะครับเนาะแล้วแบ่งถ้าเราเป็นผู้ชายเนี่ยการตรวจฮอร์โมนเพศชายอย่างเดียวมันอาจจะไม่เพียงพอเมื่อกี้หมอเอ็มบอกไปแล้วว่าการดูเรื่องของฮอร์โมนเพศชายมันมีปัจจัยอื่นด้วยเนาะฮอร์โมนความเครียดนะครับ DHEA ฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนไทรอยด์นะครับเนาะฮอร์โมนเพศหญิงเพราะฉะนั้นมันต้องดูแบบเป็นองค์รวมไม่ใช่ว่าเป็นฮอร์โมนอยากรู้ว่าฮอร์โมนเพศชายต่ำไปเจาะแค่ฮอร์โมนเพศชายอันนี้มันไม่ใช่นะครับเนาะและวิธีการตรวจฮอร์โมนเพศชายเนี่ย
มันต้องตรวจตอนเช้ามันมีทริคนิดนึงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคุณจะแบบไปตรวจเลือดตอนบ่ายตอนเย็นมันก็ค่ามันก็จะเพี้ยนได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่ทางสถานพยาบาลเขาจะบอกเลยว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์ห้ามปาร์ตี้ห้ามดื่มอะไรอย่างเงี้ยนอนให้เพียงพอก่อนที่จะไปตรวจไม่งั้นค่าของฮอร์โมนเพศชายของคุณมันก็จะเพี้ยนได้เหมือนกันเมื่อกี้ต้นรายการหมอเอมมี่ได้พูดถึงเรื่องของมีคนเสิร์ชเยอะมากเกี่ยวกับรับมือพ่อวัยทองเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านคนที่เป็นลูกๆหรือมีคนใกล้ชิดที่เข้าสู่วัยทองไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่เข้าสู่วัยทองพร้อมกันเนี่ยเราจะรับมือกับพวกเขายังไงครับไม่ให้บ้านระเบิดตอนแรกก็คือรับมือกับตัวเราเองให้ได้ก่อนเนาะว่าเราต้องแบบยอมรับความจริงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะเข้าวัยทองแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวคนลูกเองก็ควรจะศึกษาก่อนว่าอาการวัยทองทั้งของผู้หญิงและผู้ชายเป็นยังไงเนาะให้สังเกตว่าคุณพ่อเราเป็นตามนั้นไหมคุณแม่เราเป็นตามอย่างนั้นไหมเพราะว่าถ้าเราเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติเองแล้วก็มันมีวิธีการแก้หลังจากที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่าอาการที่เขามีตอนนี้มันผิดปกตินะไม่ใช่อาการปกติที่เขาเคยเป็นต้องให้เขารู้ตัวก่อนว่าเธอไม่ปกติเพราะถ้าเธอปกติแล้วทำตัวอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ถูกไหมฉันให้เขาเข้าใจก่อนมันไม่ปกตินะแล้วก็ค่อยๆให้ความรู้ไปก่อนว่าอาการที่เขามีนี่อาจจะเกี่ยวข้องกับวัยทองแล้วต้องถามว่าอยากจะคุณพ่ออาจจะเป็นอยากหนุ่มขึ้นไหมคุณแม่อาจจะเป็นอยากสาวขึ้นไหมเพราะว่าจะได้ดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะประเด็นคือคนเราบางทีพออายุมากขึ้นก็บอกว่าก็ปรงร่างกายก็เป็นแบบนี้แหละใช่ไหมเข้าวัดก็ได้เข้าอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแต่มันลืมไปว่าจริงๆแล้วว่าการที่เราทำอย่างนั้นอาจจะเป็นภาระให้ลูกหลานในอนาคตเพราะว่าไม่ใช่การที่คุณเป็นวัยทองแล้วอารมณ์มันจะแปรปรวนแต่ร่างกายเราก็แปรปรวนไปด้วยถูกไหมไม่ว่าจะเป็นแบบโรคเรื้อรังต่างๆโรคอ้วนโรคความดันโรคเบาหวานโรคหัวใจอย่างเงี้ยมันตามมาได้หมดเลยฉะนั้นถ้าเราสามารถแก้ไขเรื่องของไม่ว่าจะเป็นวัยทองผู้ชายวัยทองผู้หญิงได้มันก็สามารถป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆกันมาได้เหมือนกันฉันก็เลยอยากจะให้แบบอาจจะพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะไปหาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องของฮอร์โมนเนาะนะคะจะให้ดูว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนนะคะหรือว่าต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเฉยๆหรือจำเป็นต้องได้รับยาฮอร์โมนเนาะเข้ามาใช้บำบัดด้วยเหมือนกันจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัยทองทั้งผู้ชายและของผู้หญิงเนาะลองสังเกตที่บ้านดูแล้วกันนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณมีอาการหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าคนของคุณผู้หญิงจะสังเกตได้ง่ายอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วเรื่องของประจำเดือนอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าของคุณพ่อคุณเป็นเหมือนกันคุณพ่อทำไมเอวใหญ่มากขึ้นทำไมกินจุมากขึ้นทำไมนอนเยอะกรนมากขึ้นกรนดังกรนแข่งกับแม่อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ลองให้เขาศึกษาดูนะครับว่าจริงๆแล้วให้ความรู้ดูก่อนว่าจริงๆแล้วมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ทำให้สุขภาพเขาแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเขาอาจจะไปเที่ยวได้ไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ดีกว่าอยู่ที่บ้านนะครับไปโรงพยาบาลอย่างเดียวมีโรคประจำตัวอื่นๆตามมาเพราะฉะนั้นเรื่องของวัยทองมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยทีเดียวผมว่าทุกครอบครัวมันเจอหมดแหละแต่ว่าคุณรีบแก้ไขมันได้เร็วแค่ไหนกันสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าจริงๆคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ฟังเราเนาะเพราะเราเป็นคนใกล้ชิดนะครับลูกๆเงี้ยก็จริงๆหมอก็เคยเจอคนไข้มาเหมือนกันนะการที่คนไข้ก็มาบอกหมอเหมือนกันว่าเขาให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านฟังพอดแคสต์นั่นเองนะครับพอดแคสต์ทางด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นทางช่อง 06 เนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าการเปิดพอดแคสต์ให้เขาฟังเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัยทองของผู้หญิงที่เราเคยพูดไปแล้วนะครับสามารถกดคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะและใน EP นี้เราก็พูดถึงเรื่องของวัยทองผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยลองให้เขาดูแล้วเขาจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเพื่อเขาจะได้ว่ามันถึงเวลาที่เขาต้องปรับเปลี่ยนสุขภาพนะมันสามารถแก้ไขได้จริงๆไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เขาต้องปรงหรือว่าต้องยอมรับสภาพร่างกายที่มันเสื่อมโทรมไปครับการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อาจจะยากแต่ถ้าเราทำกันจริงๆมันทำได้เนาะปัญหาอีกอันนึงที่ตามมานอกจากการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ก็คือการใช้ฮอร์โมนเพราะคนสมัยนี้ค่อนข้างกังวลว่าถ้าสมมติเรามาใช้ฮอร์โมนตอนเราอายุเยอะแล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งหรือเปล่าเนาะหรือจากไม่เคยเป็นอยู่ๆก็มาเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะจริงๆในงานวิจัยมันก็บอกชัดเจนว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่ได้เคยเป็นมะเร็งมาก่อนแล้วใช้ฮอร์โมนอย่างถูกต้องถูกวิธีตามที่หมอเขาดูแลเนาะมันไม่ใช่จะสามารถทำให้เราแบบเป็นมะเร็งได้ง่ายขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าสมมติเรามีปัญหาก็ต้องปรึกษาคุณหมอเขาก่อนเขาจะได้ดูว่ามันมีวิธีการอื่นไหมที่จะใช้ฮอร์โมนทดแทนอันนั้นก็คือคนที่กลัวเนาะหมออยากเตือนกับคนที่โอเวอร์โดสการใช้ฮอร์โมนหรือว่าชอบใช้มากเกินไปหรือชอบใช้มากเกินไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่เป็นรูปลักษณ์ของร่างกายอยากหุ่นสวยอยากกล้ามสวยดูดีเนี่ยโดยการใช้ยาซื้อยามาเองตามอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมาเขาเรียกว่าใช้ปริมาณที่สูงมากเหมือนแบบคนนั้นฟังมาคนนี้ฟังมาขอทำตามแบบเขาเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันส่งผลต่อสุขภาพคุณจริงๆนะแล้วการแก้ไข
หลังจากที่ใช้ฮอร์โมนพวกนี้ที่ปริมาณที่มากเกินไปการแก้ไขยากและนานกว่าเดิมซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไต่ตรองดีๆว่ามันคุ้มค่ากันไหมการที่คุณแบบใช้ฮอร์โมนด้วยตัวเองมันส่งผลต่อสุขภาพคุณในระยะยาวได้เลยทีเดียวคราวนี้อย่างที่เมื่อกี้หมอจิมมี่พูดไปว่าคนไข้บางคนเนี่ยกล้าใช้มากจนเกินไปเนาะพวกยาพวกสเตียรอยด์หรือฮอร์โมนก็ทำให้มีผลข้างเคียงต่อร่างกายคราวนี้ก็เจอเคสคนไข้เหมือนกันว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางเนาะก็เลยกินยาพวกฟินาสเตียรอยด์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากหรือกลุ่มใกล้เคียงกันคราวนี้กินแล้วก็มีปัญหาว่านกเขาไม่ขันเหมือนกันอ้วนพุงโรยมากขึ้นได้เหมือนกันก็เลยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนไข้ที่กินยาพวกนี้อยู่ค่ะมันก็จะไปกดลดฮอร์โมนผู้ชายได้เหมือนกันเนาะเลยทำให้ผู้ชายเหล่านั้นมีอาการเหมือนวัยทองผู้ชายได้เช่นเดียวกันเลยก็เลยถ้าพวกนี้การที่จะแก้ก็คือต้องงดยาเหล่านั้นดูก่อนแล้วค่อยมาปรับฮอร์โมนผู้ชายให้สมดุลและอาจใช้ยาอย่างอื่นนะคะหรือซัพพลีเมนต์ตัวอื่นเนาะในการช่วยปรับลดฮอร์โมน DHT แทนได้ค่ะและนี่คือรายการ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ